ให้ฉันช่วยก็แล้วกันนะเฮ้ยแอนเธอจะทำบ้าอะไรอ่ะไม่เอาใจบ้าหัวฉันนะไอ้พวกคนทวงนี่นี่แกคิดจะบีบให้พวกเราตายใช่ไหมเลิกแกล้งป่วยได้ละเป็นหนี้เราอ่ะเมื่อไหร่จะใช้คืนฮะนี่มันแกล้งเหรอจิตใจพวกแกทำด้วยอะไรอ่ะหัวฉันโดนรถชนหนักขนาดนี้แกยังบอกว่าเอาแกอีกเหรอแต่ว่าฉันช่วยรักษาเขาได้นะเอาป่ะฉันเป็นเด็กฝึกงานงานวันนี้ของฉันก็คือมาทวงหนี้กับคนบ้านนี้นี่น้องพี่ไม่มีเงินหรอกนะเอาชีวิตที่ไปก็ได้เอาสิถ้าพวกแกแน่จริงเนี่ยก็เอาเรื่องไปแจ้งตำรวจเลยเพราะว่ายังไงพวกเราเนี่ยก็ไม่มีเงินคืนให้หรอกอุ๊ยลูกพี่เนี่ยก็ยังเล็กอยู่นะนี่แกหมายความว่ายังไงอ่ะแกจะทำอะไรลูกฉันนี่น้องพี่ไม่มีเงินให้จริงๆอ่ะขนาดค่าเทอมลูกเนี่ยพี่ยังไม่มีจ่ายเลยแต่ว่าพี่มีห้องเช่าอยู่ห้องหนึ่งน้องเอาไปดูเลยก็ได้เผื่อมีราคาก็เอาไปเลยเฮ้ยประตูล็อกเปิดก้าวเรื่องลูกชายมาขู่ใช่ไหมล่ะเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแอนโชว์ไม่มีสัญญาณหรอเนี่ยเฮ้ยทำไงวะเนี่ยนั่งเด็กฝึกงานเพราะแกคนเดียวเลยอ่ะต้องมีอะไรฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีอยากจะลองดีได้อยู่ที่เจอเนี่ยนี่โอ้โหนี่นายมีเงินเยอะขนาดนี้แล้วทำไมไม่ใช้หนี้ที่บริษัทฉันฮะนายนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยอ่ะนี่ไอ้พนักงานกระจกแกเป็นแค่เด็กฝึกงานกล้าดียังไงมาทวงเงินจัดการมันเฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่รับเงินอ่ะฉันไม่เอาแล้วที่ร้านแย่แล้วอ่ะลูกชายเราหายไปไหนก็ไม่รู้ไปตามหาจนทั่วเราก็หาไม่เจอนี่พวกแกกล้าแต่ต้องตัวลูกชายฉันหรออย่าได้หวังออกจากที่นี่จัดการมันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันว่าฉันช่วยนายหาลูกชายนายได้คุณคะช่วยลูกชายฉันด้วยนะคะฉันขอร้องเลยนะคะช่วยลูกชายฉันด้วยนะคะฉันขอร้องนะคะคุณค่ะได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะแกจะไปก็ไปนะช่วยไปด้วยหรอกโหนี่นายไม่ใช่หนี้บริษัทฉันแต่ว่ามาซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะแล้วทำไมสมบัติพวกนี้เนี่ยฉันเก็บไว้ให้ลูกชายของฉันพูดมากอยู่ได้ไหนจะช่วยไงนี่โชกุนเขาหายไปไหนของเขาเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดก็ไม่มีอ่ะบางทีเด็กอาจจะยังอยู่ในบ้านก็ได้นะอะไรขึ้นเนี่ยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเห็นไหมพวกมันมาเอาคืนแล้วอะแล้วตอนนี้ลูกก็โดนลักพาตัวไปใครพาไปก็ไม่รู้เป็นเพราะแกคนเดียวเลยเห็นไหมก็พอแล้วล่ะประตูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่หรือว่าโจรจะยังอยู่ในบ้านงั้นเหรอ
ชกบอลลูกแม่ใจหายหมดเลยอ่ะโอ๊ยไม่เป็นไรแล้วนะลูกนะโอ๊ยโจรมันอยู่ไหนบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะไปจัดการเดี๋ยวนี้แหละผมเกลียดพ่อกับแม่มีแต่คนล้อว่าผมเป็นลูกคนติดหนี้ได้ยินหรือยังเด็กตัวแค่เนี้ยมันยังคิดได้หรือว่าพวกคุณอ่ะอยากให้ลูกเกลียดไปทั้งชีวิตเดี๋ยวผมไปใช้หนี้ให้หมดเลย